ทุกคนคือไม่ใช่ทุกวันหรอกนะที่จะมีเมาส์ออกมาใหม่1ตัวนะครับแล้วจะไฮป์กันทั่วโลกเว้ยคือผมไม่ว่าจะอยู่ใน Facebook อยู่ใน X Twitter นะครับหรือแม้แต่อยู่ใน YouTube เนี่ยผมก็เจอเมาส์ตัวนี้ตลอดเวลาเลยเว้ย Hitscan Hyperlight นะครับซึ่งผมคิดว่ามันมีเหตุผลที่ดีอยู่ว่าทำไมเขาถึงไฮป์กันขนาดนี้นะครับผมลองใช้มาประมาณเดือนกว่าแล้ววันนี้มาเล่าให้ฟังครับจริงๆก็ไม่หรอกทุกคนเพราะว่าพูดกันตามตรงอะเนาะเมาส์สมัยใหม่นะครับถ้าเกิดเขาจะทำออกมาใหม่อ่ะขอแค่น้ำหนักเบาไซส์ไม่ใหญ่จนเกินไปมี 8K มาให้นะครับแล้วราคาอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทเนี่ยพูดตรงๆว่าหายทุกตัวเว้ยแต่ว่ามันยืนระยะได้แค่ประมาณแบบตัวละ 2-3 เดือนเท่านั้นนะครับแล้วคนก็แบบหายไปเลยทุกคนเก็ตปะตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะวนวงโคจรนั้นไหมนะครับแค่เวลาเท่านั้นนะที่จะสามารถบอกทุกคนได้แล้วก็บอกผมได้นะครับแต่ถ้าผมแบบในแบบมุมมองของผมเนาะมองที่ตัว Hitscan ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นโปรดักที่ถือว่า solid แล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความรู้จักกันว่า Hitscan เนี่ยคือใครนะครับ Hitscan เนี่ยเป็นบริษัทที่เขาอยู่ที่อเมริกานะทุกคนถามว่าเขาเป็นแบบ US ขนาดไหนใช่ไหมตัวกล่องอะเขามาเป็นแบบเดียวกันเป๊ะขนาดเดียวกันเป๊ะดีไซน์เหมือนกันเป๊ะกับตัวแบบFinal Mouse Ultralight X เลยนะครับแต่นั่นแปลว่าตัวเมาส์เนี่ยยังไงก็ยังผลิตที่จีนอยู่นะทุกคนซึ่งมันมีดราม่านิดหน่อยเกี่ยวกับเจ้าตัว Hitscan ตัวนี้นะครับเพราะว่าตอนที่เขาออกหน้าออกตาในคอมมูนิตี้ต่างประเทศเนาะว่าเขาจะทำ Viper Mini Wireless ออกมาเนี่ยอย่างน้อยๆก็แบบที่เป็นแบบเมาส์ตัวใหม่เลยไม่ใช่แบบมอดคิอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็หายไปนานมากแบบเกินครึ่งปีกว่าเจ้าตัวนี้จะออกมานะครับระหว่างทางนั้นน่ะทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วเมาส์ตัวหนึ่งที่เป็น Viper Mini Wireless Clone เหมือนกันก็คือ ATK F1 ใช่ไหมซึ่งเขาเคลมว่า ATK F1 เนี่ยที่ไม่ใช่รุ่น Extreme ทั้งหมดนะมันคือรุ่นที่ยังแบบไม่เสร็จของเจ้าตัว Hitscan Hyperlight เว้ยซึ่งถือว่าเป็นเคลมที่ใหญ่มากๆกันทุกคนซึ่งก็เห็นด้วยทุกคนผมรู้สึกว่าไอซีรีส์ F1 ทั้งหลายที่ไม่ใช่รุ่น Extreme นะมันกากทุกคน แต่ว่าถ้าเทียบกับ F1 Extreme ตัวใหม่นะครับถือว่าเป็นคู่แข่งที่ดีเลยทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมไปเล่าในเรื่องของรูปทรงทีหลังแล้วกันเนาะซึ่งสิ่งที่ต้องชม Hitscan อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ build quality แล้วก็ QC ในวงกว้างๆนะครับเพราะว่าทั้งสีขาวนะครับแล้วก็สีดำของผมเนี่ยมันมี build quality ที่แข็งแรงมากๆเลยซึ่งที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยคือซีนในวงกว้างเนาะเพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อเมาส์ราคาแบบจากจีนราคาถูกอะไรอย่างนี้นะคุณอาจจะต้องลุ้นเรื่องของ build quality ใช่ไหมแต่ว่าเท่าที่ผมดูฟีดแบ็กของเจ้าตัวนี้นะครับผมไม่เจอเลยเว้ยว่าจะมีคนบ่นว่ามันจะมีแบบมีแกรกมีความไม่แข็งแรงนะผมไม่เจอฟีดแบ็กเหล่านั้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับซึ่งตัวเชลของตัวเมาส์จริงๆมันก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรหรอกทุกคนเพราะว่าเขาใช้วิธีที่การเอาแบบ PCB เนี่ยมาเป็นเหมือนจุดที่เสริมความแข็งแกร่งของตัวเชลของตัวเมาส์เว้ยคือมันจะมีแบบแง่งด้านข้างเนาะเวลาเรากดด้านข้างเข้าไปนะครับมันก็เหมือนจะไปสู้กับตัวแผง PCB ที่มันแข็งอยู่แล้วเก็ตปะในมุมแบบแนวขวางนี้เนาะมันก็เลยทำให้ตัวนี้มันฟีลแบบแข็งแรงมากๆซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรเพราะว่าเมาส์หลายๆตัวบนโลกนะครับก็ทำแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าแค่ Hitscan เขาทำได้ดีกว่าใบหลายๆแบรนด์แค่นั้นเองทุกคนผมก็เลยชมนะว่ามันมี build quality แล้วก็ QC ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับถึงแม้ว่ามันจะดูแบบเป็นคัทเอาท์มันอาจจะดูไม่แข็งแรงเนาะแต่ว่าเวลากดลงไปเนี่ยเสียงอะไรวะ ทำอะไรหักเอาวะซึ่งก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรหักนะทุกคนแต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปกดเล่นนะทุกคนถึงแม้มันจะดูแข็งแรงแต่มันก็หักได้เหมือนกันนะถ้าทุกคนแบบลง pressure ไปที่ตัวนิ้วโป้งของคุณนะเนาะส่วนเรื่องของ coating แล้วก็ผิวสัมผัสนะครับให้เข้าใจง่ายๆถ้าเกิดคุณเคยใช้ F1 X1 หรือว่า Z1 ของทาง ATK เนี่ยเหมือนกัน 100% เลยทุกคนอย่าลืมว่ามันออกมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ ATK เนาะมันก็เลยให้ feeling ที่มันเหมือนกันเป็น feeling แบบไม่ได้สากนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ถือว่าสมูทมากมายขนาดนั้นกริปเทปเนี่ยสำหรับผมถือว่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ก็แน่นอนว่าตัวสีดำเนี่ยมันจะเก็บรอยนิ้วมือมากกว่าแล้วก็แบบคุณอาจจะต้องทำความสะอาดมันบ่อยกว่าละกันแต่ว่ามันก็อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องของแบบเมาส์เหลืองในระยะยาวนะครับทุกคนแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเท่าไหร่ก็คือเวลาจับลงไประยะนานๆเนาะมันจะรู้สึกว่ามันเป็นโคตติ้งที่ร้อนกว่าผิวอื่นๆที่ผมเคยจับมาพวกแบบ Razer Viper V3 Maya X หรือว่าแม้แต่โซล่า V2 ก็แล้วแต่นะครับเวลาใช้ไปรู้สึกว่ามันจะร้อนกว่าเมาส์ตัวอื่นนิดหน่อยซึ่งมันนั่งหงุดหงิดนะถึงแม้ผมจะเนี่ยหน้าอย่างนี้แต่ผมหงุดหงิดจริงๆนะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่ต้องชมมากที่สุดนะครับผมคิดว่าน่าจะหนีไม่พ้นเรื่องของ Stock Feed ที่เขาให้มาเว้ยเพราะว่าในกล่องเขาจะมีแบบใหญ่อย่างนี้นะแล้วก็แบบสีมุมมาเนาะซึ่งมันจะเป็น feeling เดียวกันแบบเป๊ะเลยนะครับของ X-Ray Pad Jet Speed เว้ยทั้งความมนของมันความใสของมัน texture ของตัว PTFE ของเขาเนี่ยเหมือนJet Speed เลยเพราะงั้นถ้าเกิดคุณแบบชอบJet Speed อยู่แล้วคุณใช้แผ่นผ้าอยู่แล้วนะครับคุณจะ
คุณจะชอบมันแน่นอนเว้ยไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเลยนะครับมันดีมากๆอยู่แล้วอะแต่ถ้าคุณใช้กระจกจริงๆถามว่าอย่างผมอะใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้นะแต่ว่ามันจะค่อนข้างจะสึกเร็วนะผมลองใช้เนี่ยมันสึกไปเยอะมากๆแล้วนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่าจะแบบใช้กระจกจริงๆก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นพวกแบบSilver Fox Dot อย่างเงี้ยอันเนี้ยผมใช้เป็นตัวเมนนะสีดำของผมนะครับในช่วงที่ระยะเวลาเทสผ่านมาเนาะก็ใช้ Silver Fox นะครับส่วนตัวสวิตช์เนี่ยเขาว่าใช้เป็น Omron Optical อีกแล้วนะครับ คือเมาส์ช่วงหลังก็นิยมใช้ Omron Optical เนาะเพราะว่ามันแบบอาจจะสั่งงานได้ไวมันอาจจะเด้งสู้นิ้วดีในขณะที่แบบไม่ต้องใช้แรงกดมากจนเกินไปใช่ไหมตัวนี้มันก็เหมือนเดิมมาทุกคนไม่น่าจะต้องพูดอะไรเยอะหรอกถูกไหมเดี๋ยวผมลองทำซัดให้เร็วๆแล้วกันนะครับตัวนี้เทียบกับ Skylock V8 แล้วก็ Maya X ของผมแล้วก็ F1 Extreme เนาะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับลองฟังกันเลยคือทุกตัวทุกคนมันเป็น feeling เดียวกันเว้ยคือแบบไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วอะสำหรับ Omron Optical นะครับแต่ว่าทั้งยูนิตสีขาวแล้วก็สีดำของผมเนี่ยมันยังมี pre แล้วก็ post travel ให้รู้สึกได้อยู่นะคือเวลาผมเล่น Kovac แล้วกันที่แบบเป็น tracking scenario เนี่ยผมยังรู้สึกได้ทั้ง pre แล้วก็ post travel เลยเว้ยแต่ว่าเวลาเล่นในเกมจริงๆ Valorant เป็นหลักเนาะของผมอ่ะผมก็ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัว encoder ของตัว Scoville เนี่ยตัวที่ผมได้รับมานะมันจะเป็น TTC Go Dust Proof นะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะทางทิสแกนนะเขาตั้งใจว่าจะใช้เป็น TTC Silver นะครับแต่โดนโรงงานนะบิดมาทุกคนเปลี่ยนมาใช้เจ้าตัวโกหมดเลยนะครับก็สับสนกันว้าวุ่นใหญ่เลยซึ่งแบตหน้าเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นแบบ TTC Silver หมดแล้วนะครับมันจะมีความแตกต่างที่น้อยลงนิดหน่อยมันจะสมูทขึ้นเนาะแล้วก็มันจะเวลาเลื่อนมันก็จะเบาลงนั่นเองส่วนไซด์บัตเทิลนะครับเขาใช้เป็นของ TTC นะครับทุกคนก็มีขนาดที่กำลังใหญ่กำลังดีนะเวลากดไปข้างหน้าหรือว่ากดไปข้างหลังนิดหน่อยเนี่ยก็รู้สึกว่าน้ำหนักการกดเท่ากันนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกคนส่วนน้ำหนักนะครับตัวสีขาวที่ผมติดฟีดใหญ่ไว้เนี่ยจะน้ำหนักประมาณ41กรัมเนาะถ้าเกิดเป็นตัวสีดำที่ติดดอทสีอันนะครับทุกคนจะอยู่ที่39กรัมนะครับก็จะเป็นน้ำหนักราวเดียวกันแหละกับ Arbiter Akisu นะครับสำหรับผมก็ถือว่าไม่ได้เบาจนเกินไปแล้วก็แบบไม่ได้ถือว่าหนักเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะชอบเนาะแล้วก็การบาลานซ์น้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าดีเพอร์เฟกต์เลยจับไปข้างหน้าก็ไม่แบบไม่หล่นหลังเนาะจับข้างหลังก็ไม่หล่นหน้าเลยนะครับส่วนในด้านของรูปทรงเนี่ยแน่นอนว่าเขาได้รับบันดาลใจนะครับมาจากเจ้าตัว Razer Viper Mini นะทุกคนจะ Signature ก็ได้หรือว่าตัวธรรมดาก็ได้นะครับมันเหมือนกันเนาะแต่ว่าตัว Hitscan เนี่ยมันจะมีความบานออกทางด้านข้างนะครับที่แบบมันบานออกมาเยอะกว่าเมาส์มันก็เลยดูแบบจะทื่อๆตรงๆมากกว่านะครับเวลาจับ Razer Viper Mini ไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่าด้านข้างมันบุ๋มไปมากกว่ามันก็จะเหมือนกับว่าคุณจะต้องบีบตัวเมาส์อะมากกว่าคุณจะต้องจิกตัวเมาส์มากกว่าเพื่อจะทำให้คุณจับมันได้เฟิร์มนะครับแต่ว่าพอเป็นเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะฟรีกว่าเยอะอะคุณแค่เหมือนเอามือแปะไปคุณไม่ต้องตั้งใจที่จะแบบโฮมันอะไม่ต้องใจที่จะจับมันคุณก็จะจับตัวนี้ได้ไม่ยากเลยเว้ยเพราะงั้นจากปกติแล้วที่ผมจะแนะนำ Razer Viper Mini เนี่ยให้สำหรับคนมือเล็กนะครับแต่พอเป็นฮิตสแกนเหมือนกันเนี่ยถึงแม้ว่า Dimension มันจะใกล้ๆกันหมดเลยนะครับผมจะแนะนำได้ง่ายขึ้นจนถึงแบบมือประมาณ18-19อย่างเงี้ยผมคิดว่าก็น่าจะใช้งานได้ไม่น่าจะยากอะไรนะครับแล้วถามว่าผมชอบตัวไหนมากกว่าผมยังเอ็มในทาง Razer Viper Mini มากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าเวลาจับไปมันเฟิร์มดีแล้วมันก็เป็นหนึ่งในเมาส์ที่ผมรู้สึกว่าผมเพอร์ฟอร์มดีที่สุดแล้วกันในช่วงเมาส์หลังๆที่ผมได้รับมาเลยนะครับมันก็ยังเป็นตัวท็อปของผมอยู่เว้ยเราถามว่าถ้าเกิดเทียบกับคู่กรณีของเขานะครับอย่าง ATK F1 Extreme เนี่ยมัน 100% เหมือนกัน1 ต่อ 1ไหมก็ไม่นะครับสำหรับผมรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างที่ผมรู้สึกได้แบบชัดเจนแบบไม่ต้องเพ่งนะทุกคนซึ่งถ้าสังเกตดีๆไอช่วงตรงนี้เนี่ยที่ผมกำลังชี้อยู่เนาะตัว Hitscan นะครับมันจะมีความคอดที่เยอะกว่า ATK F1 Extreme เว้ยในขณะที่ ATK F1 Extreme เนี่ยมันจะมีความยืดออกมานิดนึงเนาะเวลาจับแบบคลอปกติไปก็ได้แบบปกติอะทุกคนผมจะรู้สึกว่าไอช่วงที่ผมบอกเนี่ยมันจะมาจิ้มอุ้งมือไอส่วนที่นิ้วผมอ้วนผมอยู่อะมากกว่าเนาะในขณะที่เวลาจับแบบเดียวกันเลยของ Hitscan อะมันจะไม่ค่อยมาจิ้มตรงนี้เท่าไหร่เว้ยมันก็เลยให้ฟีลลิ่งว่า ATK Extreme เนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันเติมถึงอุ้งมือมากกว่ามันแน่นกว่าในขณะที่Hitscanมันจะรีแลกซ์กว่ามันจะหลวมกว่านิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่แตกต่างคือตัวแบ็คฮัมเนี่ยตัว Hitscan นะครับมันจะอยู่ต่ำกว่า F1 แบบนิดนึงอะประมาณอาจจะไม่ถึง1 มิลด้วยซ้ำนะครับคือถ้าเกิดไม่เพ่งจริงๆไอ้ส่วนนี้อาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดคุณตั้งใจแบบจับผิดมาจริงอะคุณก็จะรู้สึกถึงความแตกต่างได้เนาะแต่ไงก็แล้วแต่ส่วนอื่นนะครับพวกจุดคลิกความกว้างโดยรวมความสูงของมันอ่ะมันคือสิ่งเดียวกันแบบ
แต่คนละฝาทุกคน มันคือคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วถามว่า2ตัวนี้เนี่ยตัวไหนมันคุ้มกว่าใช่ไหมลองคิดตามผมไปทีละข้อแล้วกันนะครับเรื่องของ build quality หรือว่าความแข็งแรงเนี่ยตัว F1 Extreme นะครับย้ำว่า F1 Extreme นะอันนี้จะใช้ไม่ได้กับ F1 Ultimate หรือว่า Pro แล้วก็ Pro Max นะครับเพราะไอ้ลูกนั้นมันกากเนาะ Extreme เนี่ยจะเป็นรุ่นที่แข็งแรงที่สุดแล้วก็น้ำหนักเบาที่สุดนะคือมันแข็งแบบผมไม่เบออะไรแล้วกันแข็งพอๆแบบกับ Maya X แข็งพอๆกับพวกซุปเปอร์ไลท์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะทุกคนแต่ Hiscan เนี่ยมันแค่แข็งแรงกว่าเว้ยมันแข็งแบบมันไม่ควรจะแข็งขนาดนี้ด้วยซ้ำมาทุกคนเนี่ยมัน feeling แบบ solid มากๆนะครับอีกที F1 Extreme เนี่ยไม่แข็งแรงนะแค่ตัวนี้มันดีกว่าเยอะแค่นั้นเองทุกคนแต่ว่าในราคาไม่เกิน 3,500 บาทเนี่ยในราคาที่แบบไม่รวมส่วนลดเนาะ F1 Extreme เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ 8K Dongle แล้วก็เซนเซอร์เนี่ยจะเป็น 3950 Ultra นะครับในขณะที่ Hiscan Hyperlight เนี่ยราคารวม 8K Dongle นะมันจะประมาณ 4,000 นิดๆใช่ไหมคุณจะได้แค่ 3395 นะครับซึ่งอันนี้คือกราฟในการสะบัดเมาส์นะครับเปรียบเทียบกันระหว่าง F1 แล้วก็ Hyperlight เนาะก็ตัดสินกันเอาเองนะครับผมจะไม่บอกว่าตัวไหนดีกว่าเนาะแต่ถามว่าในเกมรู้สึกต่างไหมผมคนนึงแหละก็ไม่รู้สึกนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าตัดเรื่องของความคุ้มค่าออกไปหมดเลยนะผมเก่งรู้สึกว่า F1 Extreme เนี่ยมันก็มาแทน Hiscan ผมไม่ได้ Hiscan เนี่ยก็มาแทน F1 Extreme ของผมไม่ได้เช่นกันนะครับสำหรับผมคือมันไม่ใช่เมาส์ตัวเดียวกันมันแตกต่างกันทุกคนแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างกันแต่ผมรู้สึกว่าสำหรับผมไม่ได้เป็นแบบสาระสำคัญขนาดนั้นก็คือเรื่องของเซนเซอร์ position หรือว่าตำแหน่งเซนเซอร์เนาะ F1 เนี่ยมันจะต่ำกว่าเยอะเลยเว้ยซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าเล่นแบบ wrist aimer เนาะแบบยกเมาส์แค่แบบทางด้านหน้าขึ้นไปนิดนึงเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามีปัญหากับ F1 เพราะมันอยู่ต่ำมันอาจจะแบบ tracking แปลกๆอะไรอย่างนี้เนาะแต่สำหรับผมที่แบบเป็นคนที่ยกเมาส์แบบทางเมาส์อยู่แล้วเวลาผมสะบัดอะไรเงี้ยผมไม่เจอความแตกต่างเลยเว้ยแล้วก็สมัยนี้นะครับมันสามารถปรับแบบlift of distance เนาะได้แบบ 0.7 มิลลิเมตร 0.8 มิลลิเมตรแล้วผมก็รู้สึกว่ามันยิ่งตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้มากขึ้นกว่าเดิมเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบ wrist aimer ยกเมาส์แค่ทางด้านหน้านะครับผมว่า Hiscan เนี่ยเป็นตัวที่เซฟกว่าเยอะเลยทุกคนท้ายที่สุดแล้วสำหรับผมก็มองว่าระหว่าง2ตัวนี้นะชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นเว้ยชอบ branding ไหนก็จัด branding นั้นนะครับคือผมไม่ได้มีอำนาจอยู่ในมือทุกคนคือผมไม่ได้สามารถไปตัดสินได้ว่าใครก๊อปใครเป็นคนต้นคิดอะไรเงี้ยคือนั่นแหละผมไม่ได้มีอำนาจนะครับผมแค่เป็นกระบอกเสียงผมแค่แบบมารีวิวตามแฟกต์นะครับตามความข้อเท็จจริงนะว่าตัวนี้กับตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับผมพูดเหมือนพี่หนุ่มไหม เพราะงั้นสรุปเรื่องของรูปทรงนะครับผมมองว่า Hiscan Hyperlight มันเป็นเมาส์ไซส์ small medium นะทุกคนมันไม่ถึงกับว่าเล็กเลยนะครับถ้าเกิดเล็กไปเลยผมมองว่าเป็นพวกแบบ Viper Mini เงี้ยมันจะรู้สึกว่าเล็กจริงๆเว้ยเพราะว่าอย่างที่บอกไปด้านข้างของ Hiscan มันมีความกว้างมากกว่าเนาะมันก็เลยอาจจะเหมาะกับคนตั้งแต่มือ16เซนแบบผมนะครับจนถึงประมาณแบบ19เซนเลยจะปาน aggressive claw react claw fingertip pincher ก็สามารถจับได้หมดเลยนะครับบน Hiscan ตัวนี้เนาะผมพูดไปนะตอนที่ผมรีวิวไว้คอนเทนต์ซื้อตามของผมไปแล้วนะครับผมก็ถือว่าชอบมากๆมันก็เป็นหนึ่งในเมาส์ที่ผมจะซื้อนะถ้าเป็นงบในช่วงประมาณแบบ 3-4,000 บาทนะครับทุกคนซึ่งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้คือ X-Ray Pad Aqua Control Plus V2 นะครับทุกคนที่เป็นมอดเขาเพิ่งนำเข้ามาใหม่เนาะก็เป็นรุ่นที่2แหละของ Aqua Control Plus สีขาวที่ดังๆที่ทุกคนแบบเห็นแบบ DRX Bus ไม่ใช่ T1 Bus ใช้ไปนะครับหลายคนในเกาหลีเขาก็ใช้เนาะอันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้เรียกว่ารีวิวนะทุกคนเพราะว่าเอาตามจริงผมไม่ได้ใช้เวลากับสิ่งนี้เยอะเว้ยเพราะผมใช้แต่แผ่นกระจกนะครับการที่ผมจะมารีวิวแผ่นผ้าที่ผมไม่ได้ใช้ผมรู้สึกผิดนิดนึงที่จะมาป้ายยาทุกคนเนาะเพราะงั้นแค่มาบอกเล่าต่อเฉยๆว่าเขามีแล้วนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นไซส์ 500x500 ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการปรับปรุงเรื่องของความนุ่มเนาะมันจะนุ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ฐานรองเขาเนี่ยมันจะไม่ใช่โพลอนแล้วก็ไม่ใช่แบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะอัลฟาเซลนะครับแต่ว่ามันก็ติดโต๊ะมากขึ้นกว่าเดิมนะซึ่งการที่เขาเพิ่มความนุ่มเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะชอบมากขึ้นเนาะเพราะว่ามันจะแบบมีแรงหยุดที่แบบดีมากขึ้นเวลาคุณกดเมาส์เนาะความเร็วรวมเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณอยู่ระหว่างซีโร่แล้วก็ไฮอาเตะอสุนะครับแต่ว่าผิวเนี่ยมันจะสากเหมือนอาร์ติซานเฮียเลยทุกคนถ้าเกิดคุณชอบก็ชอบถ้าเกิดคุณไม่ชอบก็ไม่ชอบไปแหละ แล้วก็ราคานะครับแผ่นนี้เนาะ1,290 บาทเท่านั้นเลยทุกคนเรื่องของความคุ้มค่าผมว่าคุ้มค่ามากนะแบบไม่แพงเลยทุกคนนี่ขนาดไม่รวมส่วนลดนะแล้วก็ลืมพูดไปเรื่องหนึ่งตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยจะต้องโหลดลงเครื่องแล้วก็อินสตอลลงเครื่องนะครับไม่ใช่เว็บซอฟต์แวร์เนาะแต่ว่าตัวซอฟต์แวร์ก็ถือว่าคลีนแล้วก็ใช้งานง่ายผมคิดว่าในอนาคตเดี๋ยวเขาก็ทำเว็บซอฟต์แวร์ออกมานั่นแหละทุกคนน่าจะต้องรออีกนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับรีวิว Hiscan Hyperlight ตัวนี้นะครับมันก็เป็นเมาส์ small medium ที่ผมแนะนำได้ไม่ยากเลยนะครับด้วยความแข็งแรงของมันสวิตช์ที่ดีของมัน performance ที่ดีของมันก็เลยนะอาจจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ถ้าเกิดผมแบบเข้าวงการใหม่ๆก็อาจจะเป็นตัวแรกที่ผมซื้อก็ได้เพราะมันใช้ง่ายมากๆเว้ยแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดคุณไม่แคร์เรื่องของการบันทึก polling rate ไม่ได้แคร์เรื่องของดองเกิลต้องซื้อแยกอย่างนี้คุณแบบคอมไม่แรงจอไม่ได้แบบ360 Hz ก็
ผมว่าไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับแค่ 1K คุณก็น่าจะพอใจแล้วนะในราคา 3,790 บาทจากทางร้าน MySmart นะครับทีนี้ก็อ่านซื้อไว้ทางด้านล่างแล้วกันวันนี้ไปก่อนนะครับ